ข้าไม่มีทางสมรู้ร่วมคิดกับจิ้นอ๋องใครใส่ร้ายเขากันเป็นหลี่มู่หวินหรือว่าเหตุใดฝ่าบาทเชื่อคำพูดผู้อื่นง่ายๆเหตุใดจิ้นอ๋องต้องฆ่าตัวตายนี่มันเพราะอะไรกันแน่ขอโทษนะไม่ได้การข้าต้องเข้าเมืองหลวงต้องเข้าเมืองหลวงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้เฒ่าเหนื่อยแล้วเหรอบ่าวจะได้เข้ามารับเดี๋ยวนี้ นานๆทีจะได้เป็นอิสระ หากท่านโหรู้เข้า ข้าคงไม่มีทางได้แอบออกมาอีกแน่ นึกถึงตอนนั้นข้าไปเป็นเพื่อนท่านโหพวกเราไปเดินทับกันโอ้ผู้หญิงผู้เฒ่าใครก็ได้ใครก็ได้ผู้หญิงผู้เฒ่าถ้าเป็นอะไรไปผู้หญิงผู้เฒ่าท่านเฟิร์นสิแม่นางผู้นี้รีบไปตามหมอไหมข้าทีผู้หญิงผู้เฒ่าผู้หญิงผู้เฒ่าเป็นอะไรไปล่ะเนี่ยฮะไม่นะเมื่อครู่ผู้หญิงผู้เฒ่ายังดีๆอยู่เลยขอร้องพวกท่านช่วยตามหมอทีผู้หญิงผู้เฒ่าให้ผู้หญิงผู้เฒ่านอนราบเร็วผู้หญิงผู้เฒ่าของเจ้ามีโรคเรื้อรังครึ่งปีก่อนอาการป่วยรุนแรงขึ้นเมื่อคู่ร่างกายมีอาการอัมพาตลิ้นแข็งคออุดตันพลังชีหยุดนิ่งเป็นอาการลมเข้าตับเจ้าค่ะจำวิธีการของข้าไว้เอากระดาษกับพวกกันมานวดต่อไปต้มยาให้หูหยินผู้เฒ่าดื่มตามใบสั่งยาที่ข้าเขียนภายใน1 ชั่วยามนวดตามวิธีของข้าต่อไปหากมีผู้ที่ฝังเข็มเป็นฝังเข็มจะได้ผลดีที่สุดหากนางมีเหงื่อออกก่อนฟ้ามืดได้ก็จะผ่านเคราะห์นี้ไปได้หากทำไม่ได้ก็เตรียมจัดงานศพภายใน7 วันเถอะขอบคุณเจ้าค่ะน่าแปลกหากเจ้าสาวถูกตัดหัวหนีเกี้ยวเลือดต้องกระฉูดออกมารอยเลือดควรพุ่งขึ้นด้านบนแต่รอยเลือดบนหลังคากับผ้าม่านที่ปิดหน้าต่างทั้ง4 ทิศหยดเลือดมีปลายแหลมยาวเหมือนถูกสะบัดรอยเลือดบนปกคอเสื้อก็ไม่ถูกหากถูกฆ่าบั่นคอเหตุใดมีรอยเลือดน้อยเช่นนี้เปื้อนแค่ตรงคอเสื้อใช่แล้วเกี้ยวมงคลไม่ใช่ที่เกิดเหตุเกรงว่าจะถูกจัดฉากพวกเจ้าส่งศพไปที่โรงเก็บศพก่อนจากนั้นหามเกี้ยวไปที่ว่าการไม่ได้คุณหนูก้าวตระกูลฉินมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรพี่ใหญ่ทุกท่านตอนนี้แต่ต้องศพกับเกี้ยวมงคลไม่ได้ต้องรอตรวจสอบก่อนถึงค่อยเคลื่อนย้ายทางการทำคดีเจ้าเป็นเพียงสตรีอย่ามาโวยวายรีบออกไปสิหากยังไม่ได้ตรวจสอบแต่เคลื่อนย้ายศพและเกี้ยวมงคลหลักฐานอาจถูกทำลายไม่ทราบว่าพวกท่านยินดีรับผิดชอบหรือไม่คุณหนูก้าวตระกูลฉินเจ้าเป็นสตรีในห้องหับไม่รู้หรือว่าควรนอบน้อมสงบเสงี่ยมชี้นิ้วสั่งขุนนางต่อหน้าผู้คนไม่กลัวถูกหัวเราะเยาะหรือยังไงคิดไม่ถึงว่าคุณชายฮั่วจะรู้จักคำสอนสตรีมิน่าเล่าเรียนรู้จากท่านเจ้าเมืองมาตั้งนานกลับไม่รู้ความสำคัญของการตรวจสอบที่แท้ก็สั่งสอนตามความสนใจเลี้ยงคุณชายเหมือนบุตรสาวนี่เองเจ้าใครหัวเราะใครหัวเราะห้ามหัวเราะข้าไม่ได้หัวเราะให้หมดฉินเก้าข้ารู้ว่าเจ้ายังขุนเคืองตระกูลข้าเพราะเรื่องถอนมั่นจนถึงตอนนี้แต่เจ้ายิ่งต่อแย่ข้าเช่นนี้ข้ายิ่งไม่มีทางกลับไปเจ้าตัดใจเสียเถอะได้ยินคุณชายฮั่วพูดเช่นนี้ข้าก็วางใจแล้วโชคดีที่คุณชายไม่ยอมกลับมามิเช่นนั้นคงไม่กล้าสู้หน้าบิดาไปเจ้ากลับไปเลยเหรอเมื่อครู่นางพบอะไรกันแน่ยืนนิ่งอยู่ทำไมฮะเกวียนล่ะ
รีบขนของพวกนี้ออกไป เร็วเข้า ไม่มีคำสั่งแม่ทัพน้อย ผู้ใดก็ห้ามเข้าใกล้ ข้า ไม่เป็นไร คุณชายหัว ข้าน้อยหัวนิ่งคารวะซื่อจือ คุณชายหัวคือคนที่ใต้เท้าหัวส่งมาอย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อเพียงสั่งให้ข้านำเกี้ยวและศพกลับไป ที่ว่าการและโรงเก็บศพ มีเพียงขุนนางและผู้ชันสูตรที่จะตรวจสอบ ที่เมืองของพวกเจ้า ตรวจสอบเช่นนี้เหรอ ที่ข้าน้อยเห็นล้วนเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นหากคำให้การและการตรวจสอบไม่ตรงกัน แหมแน่นอนว่าต้องยึดคำให้การเป็นหลักการตรวจสอบ ไหนเลยจะรับประกันความแม่นยำได้ องครักษ์เกราะดำจะคุ้มกันพวกเจ้าไปส่ง ระหว่างทางต้องระวังให้ดี ห้ามทำสิ่งใดสูญหายหรือตกหล่น พวกเจ้าอยู่ที่นั่น จนกว่าจะปิดคดี ขอรับ เฮ้ย ข้าไม่ต้องใช้ โอ้ยนี่ ห้ามส่งเสียงดังในห้อง หากมีผู้ใดไม่สบายก็ออกไป เริ่มจดบันทึกได้ ข้าทำเอง จดได้ ผู้ตายเป็นสตรี สูงประมาณ5 ชื่อ 2 ชุน เนื่องจากศีรษะหายไปจึงไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ผู้ชันสูตรสวีก่อนหน้านี้ได้จัดการเสื้อผ้าผู้ตายหรือไม่ จวนซ่งกัวกงมีคำสั่งว่าห้ามทำอันใด ข้าจึงไม่เคยแตะต้อง จดไว้ ชุดแต่งงานของผู้ตายยังอยู่ครบ นอกจากคราบเลือดบนคอเสื้อ ส่วนอื่นยังไม่พบ ที่คอมีหนอน ผิวหนังและกล้ามเนื้อที่แผลเหมือนรังผึ้ง แผลเรียบ กระดูกสันหลังหัก พาเขาออกไป จดไว้ ศพมีรอยเขียวช้ำทั่วตัว ท้องส่วนล่างมีอาการบวม ท้องน้อย อวัยวะเพศ รวมถึงด้านหลังขาและสะโพก ผิวหนังและกล้ามเนื้อเขียวคล้ำ ไม่พบบาดแผลอื่น น่าจะเสียชีวิตในฤดูร้อน ก่อนหน้านี้ประมาณ 6-7 วัน ตรงที่คอขาดมีสีเข้มมาก ผิวหนังกับกล้ามเนื้อหดตัว เลือดซึมเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง และในหลอดลมที่คอ ยืนยันได้ว่าผู้ตายถูกตัดหัวในขณะที่ยังมีชีวิต ตายในดาบเดียว หากผู้ตายถูกตัดหัวในขณะมีชีวิต เลือดจะต้องกระเด็นออกมา แต่เมื่อครู่บนคอเสื้อชุดแต่งงานมีคราบเลือดจางๆ แสดงว่าผู้ตายถูกคนสวมชุดแต่งงานหลังจากที่ตายแล้ว ท่านอนุมานได้ดี หมายความว่าผู้ตายถูกสวมชุดแต่งงาน หลังจากที่ตาย แล้วก็ใส่ไว้ในเกี้ยวมงคลเห ถู ร ก อ ต้อง เลือดในเกี้ยวมงคลมีบางอย่างผิดปกติ เพื่อทำให้ผู้คนสับสน สถานที่ที่ผู้ตายถูกฆ่าคือที่อื่น จะอยู่ที่ใดได้
อที่คีบ ขอรับ นี่คือปลวกอยู่ในไม้ที่ผุพัง มักจะอาศัยอยู่รอบๆป่าต้นไทรแถวจิงโจวมีป่าต้นไทรหรือไม่ ตอนที่ข้ามาจิงโจวจุดพักสุดท้าย แถวสือหลี่เมี่ยวมีป่าต้นไทร ป่าต้นไทร เจ้า เหรอ มาทำอะไรอีก ให้ข้าไปให้ข้าไป มือปราบฉีตามเขาไป เสียเหอล้างศพบดต้นหอม แล้วทาให้ทั่วทั้งตัวของผู้ตาย แล้วใช้กระดาษชุบน้ำส้มสายชูคลุมไว้ ได้ข้าจะไปเตรียมของ เอ๊ะเพื่ออะไรกันน่ะ ในเมื่อจวนซ่งกัวกงไม่ให้ผ่าศพข้าจึงทำได้เพียงตรวจผิวภายนอกให้ละเอียดอีกหน่อย ดูว่ามีบาดแผลอื่นอีกหรือไม่ ยาเคลือบเล็บที่ผู้ตายใช้ คือตันหัวโค้ของเมืองหลวง ของสิ่งนี้ล้ำค่ามาก เป็นที่ชื่นชอบของสตรีตระกูลสูงศักดิ์ คุณหนูก้าวเคยไปเมืองหลวงเหรอ เหตุใดถึงเข้าใจดีเช่นนี้ ข้าไม่เคยไปเมืองหลวง เพียงแต่ของขวัญของบ้านท่านลุงข้าเคยให้ตันหัวโค้แก่เหล่าพี่หญิงน้องหญิง มือขวาของผู้ตายนุ่มและขาว ข้อต่อที่สองของนิ้วกลางมือซ้าย และข้อต่อนิ้วโป้งล้วนด้านหนา คุณหนูส่งชำนาญพินหรือไม่ ข้าส่งคนไปตรวจสอบแล้ว ตามที่คนรับใช้บอกมา คุณหนูส่งชำนาญพินจริงๆ ใช้ศิลป์เดิมก็มีพินโบราณชื่อดัง มีอะไรเหรอ มีเพียงผู้ที่ฝึกพินมาหลายปี ถึงมีนิ้วด้านเช่นนี้ศพไร้หัวนี้ เป็นไปได้มากว่าจะเป็นซ่งโหร ข้าหวังจริงๆว่านางจะไม่ใช่ซ่งโหร จุดดำนี่คืออะไร รอยฟัน ก่อนคุณหนูส่งจะออกเรือน อาจมีสัมพันธ์ลับกับผู้อื่น คุณหนูก้าวคุณหนูก้าวโทษที่ข้าใช้จดหมายของซ่งกัวกง แก้ต่างให้หัวหวยซินเหรอ ใช่แล้ว ถึงใต้เท้าขั้วจะกลัวอำนาจ หากมีซื่อจือกดดัน ก็ใช่ว่าเขาจะไม่กล้า เจ้าคิดว่าหัวหวยซินกลัวเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอ เขากลัวหลักฐานที่เจ้าหาเจอต่างหาก หากเรื่องมีสัมพันธ์ลับถูกเปิดเผยซ่งกัวกงจะลงที่เขา เหตุใดซื่อจือปล่อยให้เขาหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือว่าชีวิตคนสำคัญแต่กลับสำคัญไม่เท่าตำแหน่งขุนนาง เพราะว่าเจ้าตรวจพบรอยฟัน ฟาบาทถามถึงคดีนี้ แม้ว่ารอยฟันจะใช้เป็นหลักฐานแน่ชัดเรื่องนั้นไม่ได้ แต่ทำให้คนสงสัย หากว่าข้านำรายงานผลตรวจพร้อมถวายจดหมายนั้น ฝ่าบาทต้องสงสัยแน่ ว่าซ่งกัวกงจงใจขัดขวาง หากฟาบาทรับสั่งให้ทำซ่งกัวกงจะทำอะไรได้ล่ะ เมื่อครู่ข้าเข้าใจซื่อจือผิดไป ขอรับโทษด้วยตนเอง ไม่จำเป็นทำไปตามสถานการณ์ไม่นับว่าเป็นอะไร แต่ว่าข้ากลับหวังว่าต่อไปคุณหนูก้าวจะพูดทุกอย่างกับข้าโดยไม่ปิดบัง ข้ารู้สึกตลอดว่าเว่ยเหยียนจืนน่าสงสัย เมื่อครู่เขาดูเหมือนจะเสียใจมาก แต่กลับไม่กล้าสบตาข้าตรง ข้าจะส่งคนไปดูว่าเขาส่งจดหมายให้จริงไหม ๆ พรุ่งนี้วันที่ 15 งานชมโคมไฟ เขายังไม่รู้เรื่องคุณหนูส่งมีสัมพันธ์ลับ ขอให้ซื่อจือปล่อยข่าวว่า
อีก2-3 วันข้าจะชันสูตรครั้งที่ 3 งานโคมไฟพรุ่งนี้ข้าจะล่อเขาออกมา ดูว่าเขาจะกำจัดข้าหรือไม่ ทำไมเจ้าต้องเสี่ยงด้วย หาสาวใช้ที่มีวรยุทธ์มาปลอมเป็น หาก เจ้า ว่าเหยียนจือเป็นฆาตกรไม่มีเหยื่อเขาจะหลงกลได้ยังไงพรุ่งนี้ซื่อจือส่งคนตามข้ามาก็พอ ขอตัว ยังชนะสูตรได้หรือไม่ ผิวหนังของศพเป็นสะเก็ดไหม้สีดำเสียหายหนัก แต่หลักๆแล้วการผ่าศพคือตรวจดูภายใน หาร่องรอยของอวัยวะ ดังนั้นชนสูตรได้ เพียงแต่สวีเหอยังมาไม่ถึงเครื่องมืออยู่ที่เขา ไปเฟิง นี่คือ นี่ทำเสร็จตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว คิดว่ามอบให้สตรีคงไม่เหมาะ จึงเก็บเอาไว้ที่นี่มาตลอด เพื่อให้เจ้าใช้ยามจำเป็น ยกเข้ามา ขอบคุณซื่อจือ แค่ตั้งใจก็ถือว่าขอบคุณแล้ว ข้าจะบันทึกผลให้ จด ผิวหนังศพเสียหายหนัก การชนสูตรครั้งที่ 3 เป็นเพียงการผ่าศพ ผู้ตายเสียชีวิตแล้ว 9 วัน จึงมีสิ่งตกค้างในกระเพาะอาหารเล็กน้อย ทำไมเหรอ จด กระดูกเชิงกรานค่อนข้างใหญ่ และเอียงไปทางด้านหลัง กระดูกหัวหนาวกว้างกว่าปกติ มดลูกอยู่ต่ำกว่า คืออย่างไร ตอนยังมีชีวิต เหมือนจะตั้งครรภ์แล้ว ผมไม่ได้ชนะสูตรผิดหรอกนะ ดูจากความกว้างกระดูกเชิงกราน และระดับความเอียงไปด้านหลัง ผู้ตายตั้งครรภ์น่าจะ 5-6 เดือนแล้ว มดลูกนางกลับมามีขนาดปกติแล้ว แสดงว่าทำแท้งเมื่อ 2 เดือนก่อน ตอนที่ผู้ตายเดินทางไปจิงโจวน่าจะเพิ่งฟื้น ว่าหยินจือ รู้หรือไม่ว่านี่คืออะไร นี่คือคราบเหนียวเหลือจากการเผาไขมัน แม้จะทุบกะโหลกให้แตก จุดเครื่องหอม เปิดหน้าต่างระบายอากาศทั้งคืน แต่กลับลืมล้างครีมเหล็ก และถ่านเงินไม่มีทางทิ้งคราบสกปรกเช่นนี้ นำหลักฐานไป ขอรับ ซื่อจือพบแล้วขอรับ มอบให้คุณหนูก้าว เขาฆ่าคุณหนูซ่งจริงด้วย จากร่องรอยบนกะโหลกศีรษะ คนร้ายน่าจะอยู่ด้านหลัง แทงกระบี่เข้าที่กระดูกท้ายทอยของผู้ตาย แล้วตัดศีรษะออกเพื่อปกปิดรอยกระบี่ เว่ยเหยียนจือ หลักฐานชัดเจน
เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม คนร้ายจุ่มเลือดของผู้ตายเพื่อปลอมแปลงเกี้ยวมงคลให้เป็นจุดเกิดเหตุ และสวมชุดเจ้าสาวให้ผู้ตายอีกครั้ง และวางมีเกี้ยว เพื่อขัดขวางคุณหนูก้าวชนสูตรศพ เจ้าแกล้งเป็นผีสาวหลอกให้นางกลัว และใช้รอยหมึกบนชุดเจ้าสาว ใส่ร้ายเว่ยฉีจือพี่ชายแท้ๆของเจ้า ข้ามาก่อน เพื่อยืนยันความผิดเว่ยฉีจือ และกำจัดฆ่าผู้ชันสูตรศพ เจ้าสั่งให้เว่ยเฉิงหัวหน้าองครักษ์ปลอมเป็นเว่ยฉีจือลอบสังหารข้าในงานโคมไฟ ข้าว่าข้าคือสะเทือนใจองค์เหลว เมื่อการลอบสังหารล้มเหลว เลี่ยงการชนสูตรศพไม่ได้ เจ้าจึงยุยงเว่ยเฉิงให้เผาศพกลางดึก หวังทำลายศพและหลักฐานอีกครั้งโหมไฟให้แรงขึ้นเพื่อเผาศีรษะของผู้ตาย บัดนี้มีทั้งพยานและหลักฐาน คนร้ายที่สังหารผู้ตายก็คือเจ้าเว่ยเหยียนจือ 风雨凄凄，其鸣节节，且见君子，云胡不移？风雨萧萧，其鸣皎皎，且见君子，云胡不愁？风雨如灰，其鸣一句见君子，云胡不行？风雨萧萧，奈ขอบคุณ คนที่แอบมีสัมพันธ์กับอนุแปดคือหลิวชุนจริงด้วย จด ผู้ตายชื่อหลิวชุน อายุประมาณ 40-45 ปี พบศพในบ่อแห้งที่ป่าไผ่ม่วง ศีรษะของผู้ตาย ไหล่ซ้าย และเสื้อคลุมด้านซ้ายมีโคลนติด ที่ส้นรองเท้า ที่น่องขาด้านนอกมีดินแห้งติดอยู่ จากการตรวจสอบเบื้องต้น ผู้ตายถูกรัดคอตายนอกบ่อและถูกผลักลงบ่อซ่อนศพ ใบหน้าของผู้ตายมีสีเขียวคล้ำน่าจะเกิดจากการถูกรัดคอทำให้เลือดไม่ไหลเวียน รอยรัดชัดเจน
มีเลือดออกทั้งด้านบนและด้านล่าง รอยรัดบรรจบกันตรงท้ายทอย ที่คอของผู้ตายและริมฝีปากมีเศษอาหารประเภทแป้งติดอยู่ น่าจะกำลังรับประทานอาหารประเภทแป้งตอนถูกรัดคอ จากบาดแผลที่เห็น สาเหตุการตายของหลิวชุนกับอนุแปดเหมือนกัน ทั้งคู่ถูกรัดคอจากด้านหลัง วิธีการรัดคอก็เหมือนกัน ส้นรองเท้าของผู้ตายมีรอยสึกชัดเจน และมีดินแห้งติดอยู่ นิ้วมือก็มีบาดแผล มีเศษใบไม้แห้งและดินติดอยู่ในซอกเล็บ น่าจะเกิดจากการดิ้นรนตอนถูกฆ่านอกบ่อ ผู้ตายต่อมน้ำเหลืองบวมอักเสบ ผมร่วง หน้าอกและท้องของผู้ตายรวมถึงแผ่นหลังด้านซ้าย มีก้อนบวมสีม่วงดำ ส่วนที่เน่าเปื่อยมีกลิ่นเหม็น โรคแผลริมแขนกำเริบ เป็นแผลตกสะเก็ดแล้ว เป็นผู้ป่วยที่มีอาการป่วยมานานที่สุด และอาการหนักสุด อ๋อข้าน้อยเข้าใจแล้ว ต้องเป็นหลิวชุนที่แพร่โรคสกปรกให้อนุแปดแน่คงกลัวว่านายท่านสามจะรู้เข้าจึงฆ่านางก่อน แต่ไม่คาดคิดว่านายท่านสามเองก็ติดโรคสกปรกนั้นด้วย จึงโกรธจัดฆ่าหลิวชุน หากท่านยังกล้าคาดเดาส่งเดชเช่นนี้ ระวังข้าจะฟ้องท่านข้อหาตัดสินคดีผิดพลาด ซื่อจือไม่ใช่ผู้ตรวจการเป็นความผิดของข้าน้อยไม่กล้าพูดส่งเดชอีกแล้ว ได้บทเรียนแล้ว